สวัสดีครับวันนี้จะมาทำคลิปจุดทดสอบตะเกียงเจ้าพายุเทรนไนท์นะครับเป็นตะเกียง4 รูทองเหลืองครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับเนี่ยครับตัวนี้เปลี่ยนกระจกเนี่ยนะครับ เพราะว่าอันเดิมมันกระจกมันแตกมันรั่วนะครับ มันใช้ไม่ได้ อันนี้เปลี่ยนใหม่เห็นเกรดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ไลท์ดมยึดกระเช้าครับทำระบบลงเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานนี่ก็จะมาทำการจุดทดสอบในถังเนี่ยเติมน้ำมันก๊าซเต็มปากขวดเบียร์เลยนะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่นปิดน็อตปล่อยลมให้แน่นครับส่วนหัวในนี่ก็มาผูกไส้วิธีผูกไส้ตะเกียงเจ้าพายุถ้าผูกไม่เป็นไปดูในคลิปผูกไส้ตะเกียงเจ้าพายุนะครับทำไว้แล้วก็เอาแอลกอฮอล์100เนี่ยมาใส่ไส้แล้วก็เอามาใส่ถ้วยอุ่นแอลกอฮอล์ครับแล้วก็ใส่หัวในกลับเข้าไปเหมือนเดิมพอสูบมาชุบแอลกอฮอล์100ครับเพราะมันเป็นหนังแท้จะได้กินลมดีๆครับนี่ก็ทำการจุดได้เลยครับในขณะทำการจุดเนี่ยแป้นบิดอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับนี่ครับชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับในขณะที่เราเผาไส้เนี่ยไฟมันก็จะเผาหลักบนครับให้ร้อนด้วยครับแล้วไฟมันก็จะเผาไส้จากขาวทั้งลูกกลายมาเป็นดำทั้งลูกนะครับแล้วก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกครับใจเย็นๆครับเนี่ยครับไส้ดำทั้งลูกแล้วนะครับแต่เดี๋ยวสักพักมันก็จะค่อยๆขาวค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกครับแต่เราก็จะจุดไฟเผาไส้ตะเกียงเนี่ยเผาหลักเนี่ยจนกว่าหลักจะร้อนนะครับเผาไปเลยครับ3 ถ้วย 4 ถ้วยครับไม่ต้องรีบครับเพราะว่ามันเป็นตะเกียงระบบลมครับทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับไม่ต้องรีบเห็นไหมครับไส้ขาวไปทั้งลูกแล้วครับแต่เราก็ยังไม่จุดครับเราก็เผาแอลกอฮอล์ต่อพอแอลกอฮอล์ใกล้หมดเราก็เติมถ้วยที่2ครับแล้วก็รอครับคือกระบวนการทำงานของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยระบบมันนะครับการจุดติดเนี่ยถ้าทำถูกวิธีนะครับมันจะเหมือนเปิดสวิตช์ไฟเลยครับไฟจะไม่ลุกท่วมหัวตะเกียงครับมันจะติดเฉยๆเลยครับเด็กก็จุดได้ผู้หญิงก็จุดได้ครับแต่เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามันทำงานยังไงถ้ารีบจุดนะครับเผาถ้วยเดียวจุดไฟลุกท่วมหัวตะเกียงบุบบับน่ากลัวครับแต่จริงๆตะเกียงเจ้าพายุไม่น่ากลัวหรอกครับถ้าทำถูกวิธีและเราจะไม่ปั๊มลมรอนะครับจนกว่าหลักจะร้อนเราถึงเริ่มปั๊มลมครับนี่เห็นไหมครับไส้ตะเกียงขาวไปทั้งลูกแล้วครับแล้วนี่เราก็เผาหลักให้มันร้อนไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆเหตุผลเพราะว่าเราต้องการจุดตะเกียงให้มันสมบูรณ์นะครับข้อเสียของตะเกียงเจ้าพายุนี่คือมันไม่สามารถเพิ่มความร้อนให้ตัวมันเองได้ครับคือสตาร์ทแค่ไหนคือแค่นั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็เผาหลักให้มันร้อนพ
อมันร้อนมันจะได้จุดติดไฟจุดติดสมบูรณ์นะครับแล้วหลักวนมันจะควบคุมอุณหภูมิได้แล้วมันก็จะนิ่งนะครับเนี่ยครับพอแอลกอฮอล์ใกล้หมดก็เติมถ้วยต่อไปครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบนี่ครับหนังสูบชุ่มแล้วเราก็เอามาใส่กระบอกสูบเวลาสูบมันจะได้กินลมดีนะครับมันก็จะเด้งสู้มือดีเดี๋ยวพอแอลกอฮอล์ลดลงครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปั๊มแล้วครับนี่ครับไส้ขาวทั้งตัวแล้วครับแล้วเราก็เริ่มปั๊มลงนะครับผมสูบไป50 ทีนี่นะครับแป้นบิดเนี่ยชี้ขึ้น12 นาฬิกาเข็มขึ้นถ้าเราเปิดวาล์วนะครับไปที่ตำแหน่ง3 นาฬิกา 90 องศานะครับเสียงลมจะเดินไส้ตะเกียงจะติดเลยนะครับเปิดนะครับเสียงลมเดินแล้วครับไส้ตะเกียงติดแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับถ้าจุดด้วยกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ยครับตะเกียงก็จะติดง่ายๆนี่แหละครับเดี๋ยวสักพักเราก็จะเติมลมเนี่ยครับพอเราเติมแล้วแสงมันสุกอะครับเราก็พอเนี่ยครับลูกไฟกลมเต็มลูกนะครับแสงนิ่งครับไม่กระพริบเลยลมเดินเสมอครับในการจุดติดเนี่ยลูกไฟมันจะมีเปลวครับนี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงตัวนี้นะครับสักพักเมื่อหลักวนคุมอุณหภูมิได้เนี่ยเปลวไฟของลูกไฟก็จะหายไปครับคราวนี้ลูกไฟก็จะติดกลมสวยเนี่ยครับตะเกียงลูกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับเนี่ยครับเอาหัวนอกใส่ไม่ดรอปนะครับเนี่ยครับแสงไม่ดรอปครับพาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ